เวลาใส่รองเท้าผ้าใบคู่ใจจะใส่ปิ้งไหนก็มั่นใจไม่มีหวั่นแต่หน้าฝนกับรองเท้าผ้าใบไม่ซื้อของคู่กันอาจทำให้รองเท้าคู่ใจของคุณสกปรกจนเสียเซลล์สุดท้ายต้องกลับบ้านมาซักเพื่อนก็รอแถมคราบรอยเปื้อนก็หลุดออกยากจังผ้าใบสีขาวซะด้วยวันนี้ Easy Life มีเคล็ดไม่รับการทำความสะอาดรองเท้าผ้าใบมาให้เพื่อนนำไปใช้กันค่ะมีเบรกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูและน้ำเปล่าน้ำเปล่าและน้ำส้มสายชูอย่างละ2ช้อนโต๊ะโดยใส่ส่วนผสมเบรกกิ้งโซดา1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาคล้ายๆกาวเหนียวๆค่ะต่อไปเราก็แกะเชือกรองเท้าออกมาก่อนค่ะจะได้ทำความสะอาดรองเท้าได้โดยง่ายต่อด้วยเอาน้ำยาทำความสะอาดสูตรพิเศษของเรามาทาบริเวณรอยเปื้อนให้ทั่วรองเท้าทั้ง2ข้างเสร็จแล้วก็นำเชือกรองเท้ามาคลุกกับน้ำยาให้ทั่วเช่นกันแล้วนำรองเท้าไปตากแดดให้แห้งประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะพอน้ำยาเกาะตัวจนแห้งสนิทแล้วนำรองเท้ามาขัดออกด้วยแปรงสีฟันและขอให้น้ำยาที่เกาะอยู่หลุดออกมาแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้รองเท้าคู่โปรดกลับมาด้วยสภาพที่เหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่สามารถใส่ไปอวดเพื่อนหรือโชว์ใครต่อใครได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายๆกับเราได้ที่ www.facebook.com/easylifetube เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิดค่ะติดตามเรื่องราวดีๆมีสาระที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นกับ Easy Life กด Subscribe ได้เลยค่ะ